ปลี่ยนลายมึงดู ลองก่อน กูไม่ได้วะลายทางไหน นี่ไรนี่ลองมึงขนาดตัวนี้ก่อนเจอหนาสัมผัสไม่ใช่หลายก็ทั้งเลยมืดว่ะ มันอ้วนอ่ะมันอ้วนแล้วมันหนักนะ น้ำมันไหนเราเทียบฟังแล้ว เอาอยู่ทางล่างเจ็บฟังเดี๋ยวสาวเลย